สวัสดีครับทุกคนอยู่กับผมอีกแล้วนะครับแจ็คคนลุยป่านะครับวันนี้ก็มาอยู่ในป่าดิบชื้นนะครับนี่ที่นี่เป็นป่าดิบชื้นนะทุกคนนี่ผมไม่ได้กลับมาที่นี่นานแล้วนะครับผมน่าจะมาตอนนะครับปีที่แล้วนะปีที่แล้วช่วงเดือนนี้แหละครับนะป่าที่นี่นะครับนะล้อมรอบไปด้วยต้นไม้นะครับที่นี่เป็นป่าดิบที่แถวบ้านผมนะแถวบ้านผมเนี่ยน่าจะเป็นป่าผืนสุดท้ายนะครับที่เป็นป่าดิบนะมีต้นไม้นะครับต้นใหญ่ๆเท่านั้นมีแต่ต้นไม้ต้นใหญ่ๆนะทุกคนดูสังเกตดูนะครับหลายๆคลิปที่ผมไปถ่ายหรือว่าพี่ๆแล้วก็เพื่อนๆนะครับที่ไปถ่ายเนี่ยสังเกตป่าได้เลยนะครับว่าจะไม่เหมือนนะครับป่าตรงนี้นะอืมในพื้นที่ตรงนี้ที่ผมอยู่นะก็ยังถือว่าอุดมสมบูรณ์นะครับในป่าที่นี่นะโอ้แต่ต้องเดินทางไกลหน่อยนะครับที่นี่มีริมห้วยเล็กๆนะครับนี่ตอนนี้ผมยืนอยู่บนนะครับท่อนไม้นะทุกคนต้นไม้ต้นนี้นะครับยังไม่ตายนะคือล้มแล้วก็พาดลงไปฝั่งนู้นนะครับสูงประมาณสัก4 เมตรได้อยู่นะมองนะครับลงไปเนี่ยมันก็มีวาดเสียวอยู่นะรู้สึกสดชื่นนะครับเวลาที่อยู่ในป่าดิบแบบนี้นะทุกคนอากาศกลางคืนเนี่ยค่อนข้างที่จะหนาวเลยนะครับในป่าแบบนี้นะทุกคนไม่ว่าจะเป็นช่วงหน้าฝนหน้าร้อนนะครับหนาวตลอดนะในป่าแบบนี้นะครับเดี๋ยวขอนั่งพักตรงนี้ก่อนสักครู่นะครับสักแป๊บหนึ่งนะเดี๋ยวออกเดินทางต่อนะครับครับทุกคนผมก็ได้นั่งพักไปสักครู่ใหญ่ๆแล้วนะครับความจริงแล้วไม่เหนื่อยมากเลยนะครับผมก็แวะจอดพักนะครับตรงนี้นะมาเปิดคลิปนะครับกลางป่าเลยนะแล้วก็แวะนั่งพักไปเลยนะครับในบริเวณนี้นะเดี๋ยวจะขอตัวเดินทางต่อแล้วนะครับเดี๋ยวมันจะเสียเวลาไปมากกว่านี้บรรยากาศดีมากนะครับมันน่านอนนะถ้าปลุกเปนี่หลับเลยนะครับผมบอกเลยนะยังไม่ถึงเป้าหมายที่ผมจะไปนะครับในวันนี้นะเดี๋ยวผมเนี่ยจะขอตัวออกเดินทางต่อนะครับต้องระวังนะพลาดตกลงไปได้อุบัติเหตุนี้เกิดขึ้นได้ทุกเมื่อนะห้ามประมาทนะครับเด็ดขาดไปนี่ครับทุกคนนี่จะเป็นต้นบอนนะครับยักษ์นะคือบอนชนิดนี้นะครับไม่สามารถกินได้นะทุกคน
มันจะมีพวกนะครับอ่าพวกเต่าเนี่ยชอบกินนะเต่าบกนะกินแต่คนเนี่ยไม่สามารถกินได้นะไม่รู้กินได้หรือเปล่านะแต่ยังไม่เคยเห็นใครกินนะครับต้นบอนยักษ์นี่นะคือเวลาฝนตกเนี่ยผมบอกเลยนะหลบฝนได้เลยนะครับนี่ใบกว้างมากทุกคนอืมถ้าเราเดินป่าแล้วฝนกำลังตกพอดีนะครับเอาใบบอนนี่แหละมาคลุมหัวนะครับ ไม่เปียกแน่นอนนะผมว่าทำเป็นหลังคานะก็ได้นะเป็นหลังคาที่พักนะครับต้นใหญ่มากโอเคเดี๋ยวขอตัวเดินทางต่อครับครับทุกคนก็มีอยู่คลิปเก่านะครับของผมนะที่ผมเคยไปเดินป่านะครับที่บ้านคุณตานะเนี่ยผมได้ถามพี่ๆ FC นะว่านี่คือพืชอะไรนะครับอันนี้นะครับมีพี่ๆ FC นะครับคอมเมนต์เข้ามาบอกว่าเป็นดอกดินนะครับนี่ก็สามารถนะครับนำนะครับพืชชนิดนี้นะครับไปทำนะครับขนมได้นะไม่รู้ว่าหน้าตาขนมเนี่ยจะเป็นขนมแบบไหนนะครับผมก็ยังนึกภาพไม่ออกเลยต้องใช้ดอกหรือว่าลำต้นนะครับลักษณะดอกของเขาเนี่ยจะออกเป็นเส้นๆนะครับผมเป็นแบบนี้นะคือพืชชนิดนี้นะครับผมเจออยู่บ่อยนะครับดอกดินนะคือจะออกเฉพาะช่วงนี้นะครับนะช่วงเดือนนะครับสิงหานี้นะทุกคนช่วงหน้าฝนนะครับอันนี้เข้าหน้าฝนแล้วนะเรียกว่าดอกดินนะครับพืชชนิดนี้นะเผื่อใครนะครับยังไม่รู้จักนะก็ขอบคุณนะครับพี่ๆ FC ที่คอมเมนต์บอกมาทุกคนตรงนี้เนี่ยจะมีต้นนะครับต้นเฟิร์นเนี่ยเยอะมากนะเฟิร์นป่านะแล้วก็ต้นสูงด้วยนะครับ
ทุกคนก็น่าจะเป็นลูกกระท้อนป่านะครับคือมันร่วงนะครับหมดต้นแล้วนะเหลือแต่นะครับลูกที่มันเสียๆนะถอดป่านี่กระท้อนป่าลูกเสียนะอันนี้คือหมดฤดูของต้นกระท้อนป่าแล้วนะแต่ลูกนะครับที่ยังเน่าเนี่ยยังมีเยอะอยู่นะคือปีที่แล้วที่ผมมาเนี่ยที่นี่นะครับถ้าจำไม่ผิดเนี่ยจะช่วงที่มันสุกเลยนะทุกคนตอนนั้นนะครับช่วงที่ลูกกระท้อนเนี่ยสุกแล้วก็ร่วงนะครับเต็มนะครับริมห้วยเลยนะเดี๋ยวเดินทางต่อดีกว่าทุกคนครับตอนนี้ผมยืนอยู่บนท่อนไม้นะครับนี่ต้นใหญ่มากนะครับนี่ก็โอ้โหต้นนี้เนี่ยคืออายุกี่ปีเนี่ยทุกคนคิดดูนะครับน่าจะสามคนนะครับน่าจะ3 คนโอบนะต้นนี้นะครับผมมานะครับปีที่แล้วนะในบริเวณตรงนี้นะครับยังไม่โค่นลงมานะนี่ตอนนี้นะครับต้นไม้ต้นนี้เนี่ยได้โค่นลงมานะครับก็น่าจะเกิดจากพวกพายุนะครับพายุนะครับหนุนขนาดต้นนู้นเนี่ยทุกคนต้นใหญ่ต้นนั้นนะครับกิ่งข้างบนเนี่ยหักหมดเลยนะเหลือแต่ต้นนะครับแล้วก็พาต้นไม้นะครับต้นไม้2 ต้นนี้นะครับต้นนู้นด้วยนะครับจะเล็กกว่าต้นนะครับที่ผมครับนั่งอยู่ตรงนี้2 ต้นนี้โค่นลงมานะพาต้นไม้ต้นอื่นเนี่ยโค่นไปด้วยนะแล้วก็ยอดเนี่ยขาดหมดเลยทุกคนดูพาต้นไม้ต้นเล็กนะครับเดี๋ยวผมจะถ่ายกล้องหลังให้ดูนะเสียหายนะครับพาต้นไม้ต้นอื่นเนี่ยตายไปด้วยนะเพราะว่าต้นเขาใหญ่นะโอ้เป็นพื้นที่ราบไปเลยนะพอตรงนั้นนะครับเป็นที่พักเก่านะที่มาพักอยู่ปีที่แล้วนะครับเวลาที่มานอนในป่านะครับก็สิ่งที่ควรระวังก็เรื่องนี้แหละครับทุกคนอีกเรื่องหนึ่งนะที่ควรระวังมากๆนะพายุนะครับต้องคอยสังเกตตลอดนะนอนใต้ต้นไม้ใหญ่เนี่ยทุกคนลองคิดดูเอานะครับขนาดนะครับพาต้นไม้ต้นอื่นไปด้วยนะครับยอดเนี่ยขาดดูเดี๋ยวผมจะถ่ายกล้องหลังให้ชมชัดๆนะครับดูโอ้โหโคนแค่2 ต้นนะครับ พาต้นอื่นเนี่ยนุ่น2 3 4 5 ต้นเนี่ยยอดเนี่ยขาดหมดนะนี่ต้นนี้ก็ไม่เหลือนะครับต้นนั้นเนี่ยขาดท่อนไปเลยต้นนี้ก็ขาดท่อนไปเลยต้นใหญ่นี้ไม่เหลือสักกิ่งนะทุกคนอันนี้ต้นไม้ต้นนี้บังนะต้นใหญ่เนี่ยคือมีแค่3 ต้นนะบริเวณนี้นะครับในป่าตรงนี้นะครับมี1 ต้นนะครับ2 ต้นนะครับแล้วก็ต้นที่ผมนั่งอยู่ข้างบนนี้นะครับ3 ต้นนะต้นนี้ก็ยอดเนี่ยขาดไปเลยนะโอ้โหลองคิดดูเอานะว่าเสียงมันจะดังขนาดไหนนะตอนที่พายุเข้านะครับก็น่าจะเป็นช่วงนะครับเดือนที่แล้วนะที่ฝนตกอยู่ประมาณ2 อาทิตย์นะครับถ้าผมจำไม่ผิดนะนี่ประมาณช่วงเดือนที่แล้วนะเพราะว่าผมไม่ได้กลับมาที่นี่นานแล้วนะครับทุกคน
นานเลยครับ ตั้งแต่ที่มานะครับกันหลายคนนะครับ จากนั้นผมก็ไม่ได้มาเลยนะในป่าตรงนี้นะครับ อืมอืมอันนี้ภัยจากธรรมชาตินะเกิดขึ้นเองนะครับป่าตรงนี้มันเลยดูแบบโล่งไปเลยนะทุกคนปกติเนี่ยเวลามาตรงนี้เนี่ยจะเป็นนะครับป่าที่รู้สึกว่า รู้สึกยังไงรู้สึกเหมือนเราอยู่ในป่าที่มันดิบชื้นจริงๆนะครับบอกความรู้สึกไม่ถูกเหมือนกันนะอืมเสียหายไปหลายต้นเลยทุกคนแล้วก็ต้นไม้ใหญ่ๆแบบนี้นะครับจะมีแค่ตรงนี้นะที่ผมเห็นต้นใหญ่ๆนะครับนะบริเวณอื่นผมก็ไม่เจอนะครับโอเคทุกคนเดี๋ยวไปตรงนู้นดีกว่านะเผื่อวันนี้จะไปนอนพักอยู่ตรงนั้นแหละครับ ครับทุกคนตอนนี้ผมมาเจอเห็ดนะครับชนิดหนึ่งนะมันจะเป็นนะครับเขาเรียกว่าเห็ดตีนช้างนะครับบางคนนะเอาไปยำเนี่ยอร่อยอยู่นะทุกคนจะขึ้นตามท่อนไม้นะครับจะเป็นแบบนี้นะเห็ดเท้าช้างนะบางคนก็เรียกเห็ดเท้าช้างนะครับจะเป็นแบบนี้นะคือเอาไปยำเนี่ยอร่อยนะเห็ดชนิดนี้นะก็จะขึ้นตามท่อนไม้นะครับเก่าๆนะคือถ้าเจอบนเขานะไม่มีน้ำกินเนี่ยกินแทนน้ำได้เลยนะครับอยู่ได้นะครับเดี๋ยวผมจะลองกินดูนะทุกคนรสชาติมันก็จืดนะครับผมเนี่ยถ้าหลงป่านะครับเจอเห็ดอันนี้นะครับอยู่บนเขานะกินแทนน้ำได้ครับเห็ดเท้าช้างนะครับเห็ดเท้าช้างนะครับอืมเนี่ยกินแทนน้ำได้นะอืมอืมมันจะเป็นคล้ายๆกับวุ้นนะอืมไม่มีรสชาตินะจืดๆนะแก้กระหายได้นะเนี่ยคือถ้ามีเยอะๆเนี่ยเอาไปยำอร่อยนะยำใส่หอมใส่พริกอะไรนะครับผมก็ยังไม่ได้ดื่มน้ำเลยนะกินแทนน้ำได้เลยนะตรงนี้นะครับมีที่พักนะครับเก่านะที่สร้างไว้นะครับฟืนก็มีอยู่แล้วนะทุกคนไม่ต้องเก็บนะครับก็เดี๋ยวผมเนี่ยจะนอนที่นี่เลยนะครับคืนนี้ผมจะนอนที่นี่ครับไม่ต้องไปสร้างเพิ่มนะอันนี้เขาทำไว้นะครับกันฝนนะต้องตัดไม้ให้มันเปลืองนะครับโอเคทุกคนก็เดี๋ยวผมเนี่ยจะขอผูกเปนะครับเอาไว้ก่อนนะตรงนี้นะครับบริเวณนี้นะตอนนี้ก็เย็นมากแล้วนะครับเย็นมากแล้วโอเคทุกคนเดี๋ยวผมเนี่ยขอตัวเก็บสัมภาระเข้าของก่อนขอผูกเปไว้นะครับเดี๋ยวดูก่อนเวลาเหลือเปล่านะถ้า
าเวลาเหลือผมจะพาไปสำรวจนะครับพงไม้ยักษ์นะครับโอเคเดี๋ยว นี่ทุกคนทากดูดเลือดนะครับทากดูดเลือดนะไม่ค่อยระวังทุกคนครับเดี๋ยวผมเนี่ยเวลาเหลืออยู่นะครับเหลืออยู่นะเดี๋ยวจะยังไม่ก่อไฟนะครับเดี๋ยวนะครับจะพาทุกคนเนี่ยไปสำรวจนะครับพงไม้ยักษ์ก่อนนะเดี๋ยวค่อยกลับมานะครับที่นี่นะกลับมาก็น่าจะมืดแหละทุกคนเดี๋ยวผมจะพาทุกคนเนี่ยไปที่พงไม้ไปสำรวจดูนะไปโอเคทุกคนก็เดี๋ยวออกเดินทางกันนะครับติดไฟฉายไปด้วยนะก็การมืดนะครับฉุกเฉินนะบางทีอาจจะมืดนะตาลงมานะครับผมจำไม่ได้นะตรงนี้กับพงไม้มันไกลแค่ไหนนะผมรู้สึกว่ามันไม่ไกลมากนะติดไฟฉายไปดีกว่าทุกคนจะได้ไม่พลาดนะกลับมาก็น่าจะมืดๆนะน่าจะประมาณ1 ทุ่มพอดีนะครับก็ติดไฟฉายไปด้วยนะครับอาจจะมืดเดี๋ยวมองไม่เห็นนะถ้าไม่เตรียมไฟฉายไปนะไปเดี๋ยวลองไปสำรวจกันดูนะครับ